ใครทายถูกบ้างเจ้านี่คืออะไรรูปทรงมันเหมือนที่กั้นถนนอยู่นะแต่มันคือถังเก็บน้ำทุกคนแล้วถังเก็บน้ำอะไรมันต้องทรงนี้อ่ะมันคือถังเก็บน้ำที่เอาไว้เก็บใต้บันไดแก้ปัญหาคนที่อยู่ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมห้องแถวแล้วไม่มีพื้นที่ตั้งถังน้ำทรงเดิมถังนี้มันเกิดมาเพื่อตอบโจทย์นั้นทุกคนหน้ากว้างยาว153เซนลึก74แล้วก็สูง70เซนจุน้ำได้1,000 ลิตรแบบจุกๆไปเลยแล้วผมลืมบอกนะมันใส่ท้ายกระบะได้พอดีด้วยเผื่อชาวสวนชาวไร่เอาไปใส่น้ำพ่นปุ๋ยเหลือพื้นที่ในกระบะอีกเพียบถังนี้เป็นแบรนด์สีมาของเราเองความจุ1,000 ลิตรใช้งานยาวๆเกิน15ปีผ่านมาตรฐานฟู้ดเกรดใส่น้ำกินน้ำใช้ได้ตัวฝาเนี่ยดีไซน์เกลียวใหญ่เปิดปิดง่ายด้วยมือเดียวใช้งานและดูแลรักษาได้ง่ายมากๆแล้วรูน้ำเข้าน้ำออกนะมีมาให้ช่ำๆเลือกตามสะดวกเลยอยากให้น้ำออกรูไหนคือบอกว่าถังรุ่นนี้ใช้แล้วภายในไม่เป็นตะไคร่น้ำด้วยนะโคตรสุดทุกคนว่าถังเก็บน้ำใต้บันไดแบบนี้ราคาเท่าไหร่ใครอยากสั่งนะพิมพ์มาว่าสนใจแล้วส่งถึงหน้าบ้านเลย